ไม่ ผมไม่ปล่อยอุมากรจนกว่าผมจะทรมานไอ้อัดให้สาแก่ใจผมก่อน คุณระเบียบไม่รู้หรอกสีหน้าไอ้อัดเวลามันเจ็บปวดตอนที่มันได้รับข่าวความทุกข์ของลูกมันทำให้ผมมีความสุขขนาดไหนคุณจะสร้างบาปให้มันต่อเนื่องทำไมคะแล้วที่คุณบอกว่าคุณมีความสุขอะจริงๆแล้วในใจคุณร้อนรุ่มซะยิ่งกว่าตกอยู่ในนรกซะอีกคุณระเบียบไม่อยู่ในฐานะที่จะสอนผมดิฉันทราบค่ะแต่ดิฉันก็ได้แต่หวังว่าคำพูดของลูกจ้างแก่ๆมันคงจะเข้าไปในสมองให้คุณได้สั่งสอนตัวเองในวันหนึ่งก็เท่านั้นแหละค่ะเมื่อก่อนคุณระเบียบก็เกลียดอุมากรใช่ดิฉันเคยเกลียดอุมากรแต่ว่าความเกลียดของดิฉันเนี่ยไม่ได้แฝงไปด้วยความพยาบาทแล้วก็เล่ห์เหลี่ยมของดิฉันเนี่ยก็ไม่ได้สลับซับซ้อนตายไปถ้าว่าจะตกนรกแล้วก็มันคงจะตกไม่ลึกนักหรอกค่ะถ้าอย่างนั้นก็ทักกันบ้าง เพราะผมคงจะตายแล้วก็ลงนรกขุมที่มันลึกกว่าคุณระเบียบจะบอกให้ผมไม่กลัวเลย เพราะผมทำสิ่งนี้ให้พ่อผมผู้ใหญ่สร้างบาปให้เด็กแท้ๆเลยคุณวันลบพาอุ๋มออกจากที่นี่ทีคุณวันลบนั่นคุณบรรลบนี่คะสวัสดีค่ะคุณบรรลบแหมมาเดินเล่นสักไกลถึงนี่เชียวเหรอครับคุณวันลบผมมาตามความคุ้นเคยนะครับมาหาคุณอุ๋มบ่อยๆนะล่ะคะแล้วพี่วินล่ะคะอยู่บ้านผมครับผมชวนพี่วินไว้เองคุณสาตามีอะไรจะฝากไปไหมครับนันกับพี่ศาสตราเนี่ยอยากชวนทานข้าวเย็นค่ะตั้งแต่มาเนี่ยยังไม่เคยเจอกันพร้อมหน้าเลยนะคะพี่ศาสตราเชิญคุณบรรลบกับคุณพัชราภาด้วยนะคะพี่พัดคงยินดีครับเดี๋ยวผมจะบอกพี่วินให้แต่ผมคงจะต้องขอตัวนะครับอ้าวทำไมล่ะคะทำไมท่าทางคุณบรรลบเนี่ยเหมือนคนอกหักเลยนะคะหรือว่าคิดถึงเพื่อนรักคะครับคนหายไปทั้งคนอย่างเงี้ยถึงแม้คุณอุ๋มจะไม่ใช่คนในปกครองของผมเนี่ยผมก็ไม่สบายใจถ้าคุณวรลบจะพูดกระทบผมแยกได้ครับว่าใครควรสนใจใครควรปล่อยนี่ถ้าผมรู้นะว่าคุณไม่สนใจไม่จริงจังกับคุณอุ๋มนะผมจะไม่ปล่อยคุณอุ๋มให้หายไปโดยไม่ลาศาสตราคะโทรศัพท์ค่ะใครผู้ชายค่ะเด็กให้ฝากข้อความไว้ก็ไม่ยอมค่ะ
ต้องขอตัวก่อนนะครับ คุณวันลบ งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ ครับ คุณวันลบคะ คุณเคยทำของตกหล่นไหมคะ บางทีของนั้นอ่ะ ก็อยู่ใกล้ๆตัวเรานี่แหละค่ะ ถ้าหากว่าไปหาสักไกล เสียเวลาเปล่าๆค่ะ คุณระเบียบเขาพูดอย่างนั้นเหรอ นั่นหมายความว่ายังไงเนี่ย คุณระเบียบรู้ใช่ไหมครับ ว่าเรากำลังตามหาคุณอุ๋มอยู่อะ รู้สิ ไม่มีอะไรในรีสอร์ทที่คุณระเบียบเขาจะไม่รู้หรอก นี่ขนาดตอนที่พี่ไปให้หมวยวาดแผนที่บ้านอุ๋มให้นะ คุณระเบียบก็ยังเดินมาถามแล้วก็ไล่หมวยไปทำงานเลย หรือว่าแกจะบอกใบ้ให้เราหาใกล้ๆจะได้เจอครับ แกเกลียดยายอุ่มจะตายเรื่องอะไรแกจะช่วย ก็เพราะเกลียดไงครับ ถึงอยากให้คุณอุ๋มไปพ้น งั้นเป็นไปได้ไหมคะที่ว่ายายอุ่มจะยังอยู่แถวๆนี้ ถ้าจะเอาคำพูดของคุณระเบียบเป็นเกณฑ์นะครับ มันก็มีทางเป็นไปได้อะต้องลองหาดูครับ ของเนี้ยไม่ลองไม่รู้หรอก ๆแล้วเราจะไปหาตรงไหนดีอะครับ ที่คุณระเบียบว่าใกล้ๆอะ คิดออกแล้วครับ ดูไม่มีวี่แววเลยนะคะคุณวิน ไอ้กระท่อมนี้ก็สร้างไว้ทำไมอะครับพี่วิน เมื่อก่อนมันเป็นสวนของพ่อไอ้ตาดนะครับ แล้วก็มีคนเฝ้าด้วยแต่ว่าตอนนี้กลายเป็นป่าไปแล้ว แล้วก็ยังไม่รู้ที่จะพัฒนาอะไรก็เลยปล่อยให้รกร้างนี่แหละครับ เฮ้ย พี่วินครับพี่วิน ครับ เชื่อครับพี่ เฮ้ยถ้าทางจะมีเขาแล้วล่ะครับ ผมว่าไอ้สาต้องเอาอุ๋มมาขังไว้ที่นี่แน่ๆเลยอะ แล้วยังมีที่อื่นให้เราไปหาอีกไหมคะคุณวิน ตอนนี้ยังคิดไม่ออกเลยครับ คุณธีรนันท์คะ คุณระเบียบนันตกใจหมดเลยค่ะ ตกใจ ก็อย่าออกมาเดินเล่นคนเดียวอย่างนี้สิคะ จะเข้าไปในห้องเหรอคะ ก็นันแค่เดินมาดูอะค่ะ เผื่อว่าจะมานอนที่นี่ จะได้ให้พี่ศาสตราเอาห้องให้แขกพัก
อ๋อถ้าอย่างนั้นเนี่ยคงจะต้องจัดห้องหับใหม่ค่ะ เอาไว้ดิฉันจะเรียนคุณศาสตรานะคะ นันบอกเองได้ค่ะ เชื่อว่ายังไงพี่ศาสตราก็คงเห็นด้วย ได้ค่าเช่าห้องจากแขกที่มาพักเนี่ย คงจะพอคุ้มค่าน้ำค่าไฟ ที่นันจะมาอยู่ในบ้านนี้นะคะ ค่ะ เขารักพันยะ ผมนี่ ผมรักคุณ รักคุณมากจนไม่อยากให้คุณตกไปขอไอ้หมอนั่นมันน่ะ อาจเคยตั้งคำถามและเคยคิดน้อยใจ